ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะเราได้ถักยาวมาจนได้11แถวนะคะเหมือนฝั่งนี้เลยต่อไปจะเป็นแถวที่12เราก็จะถักเป็นตารางแถวที่12นี้จะเป็นแถวสุดท้ายของสีม่วงนะคะเราจะถักโซ่3แทน F แล้วก็บวกด้วยโซ่3พลิกงานค่ะเป็นโซ่6นะแล้วก็ให้พันเข็มหรือ F นะคะเว้น1หลักปักลงในหลักที่2หรือปักตรงกลางนั่นเอง F โซ่3พอตรงไหนเป็นโซ่เราก็ปักลงไปในนี้เลยค่ะในช่องนี้เลยโซ่3 F ปักลงในหลักที่2หรือหลักกลางก็จะได้งานเป็นตารางนะคะขั้นงานด้วยโซ่3อันนี้เป็นโซ่แล้วก็ปักลงไปในช่องนี้เลยโซ่3นี่ค่ะปักลงในหลักที่2หรือหลักกลางเราจะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวที่12ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายให้เราปักลงบนหลักแรกเลยนะคะแล้วก็โซ่3แล้วค่อยปักลงในหลักสุดท้ายหรือตรงโซ่3ของแถวที่แล้วนั่นเองเราจะเฉลี่ยช่องไฟตรงนี้นั่นเองนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะล็อก1ครั้งก่อนนะเราก็จะซ่อนไปตามซอกโซ่ของเราเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาซ่อนให้เรียบร้อยนะคะทีนี้ให้เราพลิกงานมาด้านถูกนะคะอันนี้แถวนี้ก็จะเป็นด้านผิดนั่นเองเราก็จะขึ้นงานตรงนี้ค่ะเราจะเปลี่ยนเป็นสีไหมสีที่2ของฝั่งนี้นะคะก็คือสีเทาเราก็จะขึ้นงานเหมือนกันกับที่ผ่านมาเราจะต่อไหมเข้าไปตรงช่องสุดท้ายแล้วก็เหลือหางไหมไปเล็กน้อยนะคะเราจะถักโซ่3แทน F แล้วก็ให้ปักโซ่3ลงในกะว่าในโซ่ที่2นั่นเองค่ะหรือลงไปที่เดิมก่อนก็ได้สำหรับช่องแรกนะถ้าใครจิ้มยากอันนี้เราก็จะถักง่ายๆถักลงไปในช่องแบบนี้เลยก็ได้ค่ะแล้วก็จะถัก F ข้ามลงไปในช่องถัดไปแต่เราจะถักลงในโซ่นะคะมี3โซ่แล้วปักลงตรงกลางก็คือโซ่2นั่นเองหางไหมเราก็เก็บไปด้วยค่ะจะได้เรียบร้อยไปในตัวF 2หลักลงไปพับหางไหมไปด้วยแล้วก็พันเข็มในช่องถัดไปนะคะปักลงในโซ่2 F ช่องละ2หลักใครจะแทงลงในช่องก็ได้นะคะหรือใครจะปักลงในโซ่2เหมือนเราก็ได้นี่ค่ะเราจะถักแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะเราถักมาจนสุดแถว F 2หลักลงไปจบแถวแรกของสีเทาในแถวต่อไปเราก็พลิกงานค่ะเราก็มาดูที่เราถักก็จะเป็นตารางนะด้วย F แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2เราขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F ค่ะขั้นงานด้วยโซ่2ทั้งหมดเป็นโซ่5นะคะเสร็จแล้วให้พันเข็มลงกึ่งกลางระหว่างนี้นะคะตรงจุดนี้ปลดหมดค่ะF ลงไปขั้นงานด้วยโซ่2พันเข็มหรือจะจำง่ายๆก็เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปมันจะอยู่ตรงระหว่างพอดีนะคะขั้นงานด้วยโซ่2ค่ะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปโซ่2เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปนี่ค่ะเราก็จะถักแบบนี้ยาวไปจนสุดแถวมันจะเป็นตารางลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะถักยาวมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่2แล้วก็ปักเข็มทำ F ลงไปในโซ่3ตรงริมตรงนี้เลยนะคะ
จบแถวที่2ของสีเทาเราจะเรียกตรงนี้ว่า1เซตหรือ1คู่นะคะ แถวแรกจะเป็น V แถวที่2จะเป็นตารางเนาะเรียกง่ายดี ต่อไปพลิกงานค่ะ เราจะเริ่มถักเซตที่2หรือคู่ที่2เราก็จะเริ่มถักเป็น V นะคะ เหมือนแถวแรกเลย เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2เราจะปักลงไปในช่องแรกตรงนี้เลย รวมโซ่ก็เป็น F 2หลักนะคะ เหมือนกันกับแถวแรกเลย ทีนี้ก็ในช่องถัดไปก็จะตรงกันนะคะ พันเข็มปักลงไปในช่องถัดไป F ครั้งที่1 F ครั้งที่2ปลดหมดนะคะ แล้วก็ช่องถัดไป F 2หลักลงไปค่ะ ในช่องถัดไปนะคะ F 2หลักถัดไป เราจะถัก F 2หลักลงในทุกช่องนะคะ ยาวไปจนสุดแถว เราจะได้เหมือนตัว V แบบนี้นะคะ เหมือนแถวแรกเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดจบแถวค่ะ ถักมาจนสุดแถวเหมือนเดิมค่ะ F หลักที่1พอหลักที่2ก็ปักลงตรงริมตรงประมาณหลักที่3ให้มันยึดไว้นะคะ งานเราจะได้ไม่ย้วยจบแถวที่3ต่อไปแถวที่4เราก็พลิกงานกลับ เราก็จะถักเป็นตารางเหมือนแถวที่2นี่นะคะ ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่2เป็นโซ่5นะคะตรงจุดเริ่มต้นพันเข็มเว้น1หลักปักลงตรงกลางตรงนี้ให้มันตรงกันนี่นะคะโซ่2พันเข็มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปงานมันจะตกร่องตรงกลางพอดีลักษณะนี้นะคะดูด้านนี้มันจะเห็นชัดนี่มันจะอยู่ตรงกลางร่องมันจะตรงกับแถวที่2พอดีเลยนะคะเราจะถักแบบนี้ทั้งหมดก็จะเหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะก็คือนับแต่ตรงนี้นะคะนับแต่ตรงตัว V เซตที่1ที่2ที่3 4 5 6 7เราจะถักแบบนี้7เซตหรือ7คู่นั่นเองค่ะให้ถักยาวไปจนได้ทั้งหมด7คู่เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงแถวสุดท้ายนะคะจะตกแถวตารางพอดีพร้อมทำการเปลี่ยนสีค่ะถักไปนะคะจนให้ได้7เซตหรือ7คู่นั่นเองเราถักยาวมาจนสุดแถวจนครบทั้ง7คู่แล้วนะคะเราก็จบงานด้วยโซ่2เสร็จแล้วก็ปักลงในโซ่3ปลดล็อก1ครั้งตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยนะคะเก็บไว้ตามซอกโซ่งานเราเหมือนเดิมใครกลัวหลุดก็อย่าลืมมัดเป็นเงื่อนตายแล้วก็ใช้เข็มสอยได้นะคะมีหลากหลายวิธีเนาะไม่จำเป็นต้องเหมือนเราอันนี้เราทำตามความถนัดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บให้เรียบร้อยนะจะให้ดูงานนี่นะคะวางงานให้ดูเห็นชัดๆเราจะนับ7คู่เราจะนับแต่ตรงที่ว่าเป็น V นี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7แถวสุดท้ายก็จะเป็นตารางต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีไหมเป็นสีสุดท้ายถักเป็นเหมือนลายพัดซ้อนตรงนี้นะคะวิธีถักก็เหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วเลยนะคะตั้งแต่ต้นคลิปเราจะไม่ลงรายละเอียดเนาะเราลงรายละเอียดให้ดูเล็กน้อยนะคะโดยการขึ้นงานให้ดูวิธีถักเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยนะคะถ้าทำซ้ำกันเดี๋ยวคลิปก็จะยาวก็จะโหลดยากอีกนะคะเราจะดึงไหมขึ้นมาตรงช่องสุดท้ายตรงนี้หรือมัดเป็นเงื่อนตายก็ได้นะคะแต่เราจะถักโซ่5ดึงหางไหมขึ้นมาด้วยเสร็จแล้วให้ X ลงในช่องถัดไปครั้งที่1แล้วก็โซ่5หางไหมที่เหลือก็พับเก็บไปเหมือนเดิมค่ะให้เรียบร้อยงานเราจะได้ไม่ชี้โดชี้เดนะคะโซ่5 X ลงช่องถัดไปครั้งที่2พอเราได้โซ่5 2ห่วงให้เรา F 7หลักลงในช่องถัดไปค่ะก็จะเป็นฐานของพัดนั่นเองถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูคลิปที่แล้วนะคะตั้งแต่ต้นคลิปเลยเรามีบอกไว้อันนี้เราจะขึ้นให้ดูนิดหน่อยได้ครบ7หลัก X ลงช่องถัดไปเสร็จแล้วก็เริ่มถักตั้งแต่โซ่5ห่วงที่1ห่วงที่2แล้วก็ F 7หลัก
1 2 3 4 5 x ครั้งที่1 1 2 3 4 5 x ครั้งที่2ได้โซ่5 2ห่วงก็ถัก f 7หลักลงในช่องถัดไปค่ะเราจะถักแบบนี้สลับกันนะคะยาวไปจนสุดแถวเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวนี้นะคะถักไปค่ะถักมาจนสุดแถวก็อย่าลืมว่าฝั่งนี้นะคะเราถักยังไงฝั่งนี้ก็ให้ถักเหมือนกันค่ะสำหรับแถวแรกของสีนี้นะเราจะเว้น1ช่องหรือ1ห่วงนะคะเราได้โซ่5ห่วงแรกลงปกติห่วงที่2ห่วงที่2เว้น1ช่องเราปักลงในนี้เลยค่ะปักลงบน F เสร็จแล้วเราก็มาถัก F 7หลักนะคะลงในช่องไม่ใช่ช่องนี้นะให้ช่องนี้เลยให้กะว่างานลงตัวเหลือ2ห่วงสุดท้ายนะคะนี่ก็ถักไป F 7หลักค่ะงานเราจะได้เหมือนกันทั้ง2ข้างงานจะได้ไม่บิดนะคะ3 4 5 6 7ได้ครบ7หลักก็ให้ x ลงช่องถัดไปเสร็จแล้วก็ถักโซ่5ห่วงที่1 x ลงไปในช่องพอห่วงสุดท้ายจบงานด้วยโซ่2แล้วก็ให้พันเข็มลงในช่องสุดท้ายเลยค่ะปลดขึ้นมานี่นะคะโซ่2บวก f ก็แทนโซ่3ทั้งหมดเทียบเท่าโซ่5แล้วจบงานลักษณะนี้นะคะเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2ค่ะให้เราพลิกงานเราจะถักโซ่5 1 2 3 4 5 x ลงในห่วงถัดไปนะคะเสร็จแล้วเราก็ดูลายค่ะก็จะเป็น f โซ่1ทั้งหมด7หลักนะคะก็ให้ f โซ่1 f ลงไปในหลักถัดไปขั้นงานด้วยโซ่1นะคะถักเหมือนกันทุกประการค่ะเราจะถักให้ดูช่วงนี้ช่วงเดียวนะคะเพราะว่านอกนั้นก็เหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยหลักที่7เสร็จแล้วก็ให้ x ลงห่วงถัดไปโซ่5 x ลงห่วงถัดไปนี่คือ1เซตหรือ1ช่วงลายต่อไปก็เริ่มถักตั้งแต่ f โซ่1 f โซ่1ทั้งหมดลงทุกหลัก7หลักนะคะแถวนี้จะเหลือ1ห่วงพอแถวต่อไปนะคะเราก็พลิกงานเสร็จเราก็ดูมันก็จะเป็น f แล้วก็โซ่3ทำตุ่มนะคะลงทุกหลักแถวนี้ก็จะจบด้วยการมา x อยู่บนโซ่5เมื่อกี้นี่ค่ะเนี่ยถ้าจำไม่ได้ก็ให้ดูที่ผ่านมานะคะเป็นแบบอย่างเราจะไม่สอนแล้วให้เราถักแบบนี้ทั้งหมดนะคะเหมือนกันกับฝั่งนี้ก็คือ4ช่วงลายเสร็จแล้วในแถวสุดท้ายของช่วงลายที่4ให้เราเดินตุ่มมานะคะจนถึง1 2 3 4 5 6 7 8ถ้าตามแบบนี้ก็คือเหลือ8ดอกสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็เอาตุ่มไปเชื่อมกับตุ่มนะคะเพื่อเชื่อมลำตัวแล้วก็ทำช่องแขนนั่นเองข้างนี้ทำยังไงข้างนี้ก็ให้ทำเหมือนกันนะคะให้เพื่อนๆถักไปนะคะจนได้ลักษณะนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกครั้งตอนเราได้ครบทั้ง4แถวพร้อมเชื่อมลำตัวแล้วนะคะหลังจากที่เราได้ถักเชื่อมลำตัวแล้วก็เว้นช่องแขนนะคะซ้ายขวาเหมือนกันเสร็จเรียบร้อยให้เราวางงานลงก็จะเป็นด้านหน้านะคะด้านหน้าที่เรามาร์กไว้มันจะอยู่ต่ำกว่าด้านหลังจะสูงกว่าเล็กน้อยนะคะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเราจะถักระบายถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบติดระบายที่ว่าเป็นฝอยๆนะคะก็ไม่ต้องทำก็ถักริมที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะแต่สำหรับเราจะถักเป็นเหมือนกับระบายเป็นห้อยๆฝอยๆนะคะเหมือนตัวตามแบบเลยนะคะเราจะเริ่มติดตรงไหนก่อนก็ได้นะคะซ้ายไปขวาก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูตรงสีม่วงค่ะความยาวนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะตัวที่แล้วนะคะเราจะใช้ฝ่ามือวางแบบนี้ค่ะเป็น1รอบ
2 รอบ3 รอบ4 รอบก็คือ ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนกับ8 เส้นนะคะให้ห้อยลักษณะนี้ ความหนาความบางแล้วแต่เพื่อนๆค่ะแต่เราจะใช้ประมาณ4 คู่นะคะ4 คู่เราจะได้8 เส้นนั่นเองค่ะนี่นะคะ1 ช่อแบบนี้มันจะได้ไม่หนาเกินนะคะสำหรับเราอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบอีกค่ะแต่ตัวที่แล้วเราว่ามันสั้นเกินมาตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นที่รองแก้วกาแฟนี่แหละให้เราจับลักษณะนี้ค่ะหรือใครไม่มีก็ใช้ iPhone ก็ได้นะคะหรือโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆ1 2 3 4นี่คือ1 เซตนะคะหรือ1 ช่อนั่นเองให้เราตัดเสร็จแล้วก็ให้สอดกรรไกรเข้าไปตัดแบบนี้เลยเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งให้มันเท่ากันทีหลังนะคะนี่คือ1 ช่อเห็นช่องเล็กๆตรงนี้ไหมคะนี่ค่ะช่องเล็กๆตรงริมนี่นะคะเราจะติดตรงทุกช่องเลยใครไม่ต้องการหนาก็ถักช่องเว้นช่องก็ได้แต่เราจะติดตรงริมนะคะเนี่ยตรง F3 หลักเราก็ติดตรงริมเลยตรงไหนเป็นโซ่ก็ติดลงในโซ่ตรงไหนเป็น F เราก็ติดลงใน F ตัวริมสุดนะคะวิธีการติดเราจะสอดเข็มเข้าไปในช่องสอดจากด้านล่างนะคะแล้วก็ดึงห่วงเพื่อนๆใช้เข็มหัวใหญ่ช่วยมันก็จะง่ายกว่านะคะนี่ค่ะหลังจากได้ลอดห่วงแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาทั้งหมดนี่นะคะหางมันแบบนี้ค่ะเราก็จะโชว์ปมอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะจะได้ลักษณะนี้ค่ะอีกครั้งนะคะ1 เส้น2 เส้น3 เส้น4 เส้นใช้4 เส้นตัดแล้วก็สอดกรรไกรเข้าไปตัดตรงกลางนี่นะคะมันก็จะได้เหมือน8 เส้นนั่นเองต่อไปเราจะติดตรงที่ว่าเป็น F นะคะตัวริมสุดสอดเข็มเข้าไปจากด้านล่างแล้วก็ดึงตรงห่วงที่เราจับไว้นี่ค่ะถักพอให้มันเป็นห่วงรอดได้นะคะนี่ก็จัดไหมให้เท่ากันตรงไหนไม่เท่ากันเดี๋ยวเราไปตามเก็บตอนที่เราเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะหรือถ้าใครอยากทำไวๆเราก็นับเป็นช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 ช่องนะคะ1 ช่องหรือ1 ช่อเราใช้4 เส้นใช่ไหมคะก็4 คูณ 23 ช่อง92นะคะ92 ครั้งเราก็นับเลยค่ะพาดลงมาอย่างนี้เป็นครั้งที่1ครั้งที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จนถึง92 ครั้งแล้วก็ตัดเอามือจับไว้ให้ดีนะคะลูดออกมาก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดนะคะแล้วก็มาเริ่มถักช่อละ4 เส้นนะคะให้มันหมดสีม่วงแล้วก็มาเริ่มทำสีเทาเหมือนกันสีเทาก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ด้านนี้สีเทามี14 ช่องก็คูณ4เข้าไปนะคะได้กี่ครั้งอันนี้ก็14 ช่องก็คูณ4เข้าไปแล้วก็มาเริ่มทำสีนี้นะคะในสีนี้ก็เหมือนกันค่ะนับทุกช่องเลยค่ะ1 2 3ตรงไหนเป็น F ก็ริมนะคะ4 5 6อย่าพลาดนะคะ7 8 9 10นะถ้าพลาดนี่มันจะดูแหว่งนะคะหรือเพื่อนๆไม่ต้องการลงทุกช่องก็แล้วแต่ค่ะให้เราถักแบบนี้ไปนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคลิปนี้เราจะไปไวๆนะคะเราจะปิดลายนี้แล้วก็ขึ้นลายใหม่ค่ะ
ทำไปให้เสร็จเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือเสื้อที่เราถักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ติดฝอยๆตรงระบายชาย อย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบติดฝอยๆแบบนี้ ก็สามารถถักริมระบายชายที่เพื่อนๆต้องการได้ หรือถักแค่เป็นเหมือนพัดเล็กๆรอบก็สวยแล้วก็เรียบๆไปอีกแบบนะคะ แต่เราชอบแบบนี้เนาะนี่ค่ะ เว้นช่องแขน แล้วก็ตรงตัวเสื้อนะคะ มันก็จะติดกัน ลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปปรับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามความต้องการได้เลยนะคะ เพียงแค่เพิ่มแถวแค่นั้นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นลายไหน ก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ